ตามเบาะเลยให้เข็มขัดดึงไว้เอาปิ้งงูของแท้แท้จริงๆเมื่อกี้ปิ้งงูแบบฝนตกเป็นไงไม่เห็นหุ้งเลยพูดจนไม่เห็นทางน่ากลัวมาก กลัวแบบว่าไม่ได้รถชนตูดหรอกชนข้างหน้านะข้างหน้าก็ไม่เห็นเรามันมืดมากคือเรามองไม่เห็นไม่เห็นอีกทีก็100 เมตรข้างหน้าอย่างเงี้ย